สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องน้อยมันทุกเม็ดครับคลิปนี้อยู่กับ50ปันโรตารี่โอ้แรงโรตารี่เม็ด82ครับโอ้ยมันคือหอนจังซีเนาะมือนี่นี่คือสูตรการปั่นของเขาครับปั่นก็เริ่มหมดแล้วนะหลายปีแล้ว3 ปีแล้ว3-4 ปีหรือเปล่านี่แหละ4 ปีคันนี้เดิมๆนะครับออกใหม่จากศูนย์แกะกล่องเลยได้ประมาณ700 กว่าชั่วโมงแล้วเอาปั่นเกียร์หนึ่งครับไม่รีบเพราะว่าฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่รีบครับเกียร์ 2เวทใส่ไปแล้วสวยมากครับคันนี้50 กิโลกรัมครับโอ้คุยจนับคุยเจียวว่าอย่างนั้นปั่นแห้งแบบนี้ก็ไม่เห็นรอยเท่าไหร่หรอกนะครับเอาไปทางไหนนั่น
มือใหม่นะครับคนนี้คิดจิ๋วอีกคันครับเอสิเกตกำลังหยอดอยู่ฝั่งโน้นอยู่โอ้เวทสวยมากยางก็ส่วนใหญ่แล้วจะออกโอตานิกันนะครับจะเลือกโอตานิมากกว่าเพราะว่าความกว้างของยางนะมันดูบึกบึนกว่าค่ายอื่นครับของค่ายอื่นก็ไม่รู้ยังไงครับบางทีดอกมันแคบนะครับยางมันแคบก็มันจะจมง่ายครับแต่ความทนก็โอเคครับใช้ได้เหยียบน้อยลูกเพ่โอ้มีเหยียบเลยโอ้ไฟจะหลุดแล้วนะห้อยตรงเตงตรงเตงตรงเตงอยู่นู่นไปส่องหลังนะครับไม่รู้เจ้าของรู้หรือเปล่าเหลือประมาณ2 เกลียวก็หลุดแล้วนะหลอดไฟนะน่าจะปั่นแค่รอบเดียวครับเกียร์ 2แล้วอ๋อ2 รอบแถวอะไรลูกพี่ต้องเกียร์ 2จังสี่สิ
เอาจังไดไอ้ ใส่เกียร์พิษบ่เดี๋ยวต้องบอกเจ้าของกันหน่อยแล้วเดี๋ยวร่วงลงมาโรตารี่ปั่นเนี่ยพังหมดครับเฮ้ยลอดพื้นหนอดโบได้ลอดพื้นหนอดโบได้เก่งฮะอ๋อตั้งเลยอ๋อเขาว่าตั้งครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ